การพัฒนาด้านสาธารณสุขของประเทศลาวได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับโดยไทยก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของมารดาจากการคลอดบุตรทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามีโอกาสในการเดินทางร่วมคณะกับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติเพื่อสังเกตการณ์ในโครงการนี้ติดตามจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับเสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงหัวใจของเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาดังขึ้นจากภายในห้องตรวจครรภ์ในโรงพยาบาลแขวงเชียงขวางโรงพยาบาลขนาด100เตียงประจำแขวงซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศลาวติดกับชายแดนประเทศเวียดนามคุณแม่ที่นี่ได้รับการดูแลโดยทีมแพทย์และพยาบาลซึ่งพวกเธอถูกสอนทักษะการพดุงครรภ์มาอีกทอดหนึ่งจากครูคลินิกและพยาบาลที่เข้ารับการอบรมในโครงการความร่วมมือไตรภาคีระหว่างไทยลาวและกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติหรือ UNFPA โดยเมื่อปีที่แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปถ่ายทำการอบรมนี้ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นซึ่งดูแลโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยมีอาจารย์สมจิตเมืองพินและคณาจารย์คนอื่นเป็นผู้ดูแลเจ้าหน้าที่จากลาวอย่างใกล้ชิดผ่านไป1 ปีอาจารย์สมจิตได้เดินทางไปเยี่ยมลูกศิษย์พร้อมๆกับการตรวจสิ่งที่นักเรียนของเธอนำไปปรับใช้จริงจากการไปศึกษาเรียนรู้ที่ประเทศไทยอาจารย์สมจิตบอกว่าเธอรู้สึกภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังความเป็นครูถ่ายทอดวิชาการพดุงครรภ์ให้กับศิษย์ที่ประเทศลาวมันคุ้มค่านะ6 เดือนที่เขาไปอยู่กับเราอะไรเนี่ยแล้วเราก็ยิ่งเขาบอกว่าเขาเห็นแบบอย่างของพวกเราที่การเป็นครูไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้สอนทฤษฎีอย่างเดียวต้องสอนที่คลินิกแล้วการเป็นครูที่คลินิกก็ไม่ใช่ว่าเก่งทฤษฎีอย่างเดียวต้องเก่งเรื่องของการถ่ายทอดเรื่องของการสอนคนอื่นด้วยเพราะว่าจะได้ช่วยกันทำงานเรารู้สึกว่าโอ้ไม่เสียแรงที่เราทำเต็มที่อันนี้จากใจจริงเลยรู้สึกชื่นชมเขาพรเพชรพันธวงศ์แพทย์และครูคลินิกประจำโรงพยาบาลแขวงเชียงขวางซึ่งเข้ารับการอบรมในโครงการนี้เมื่อปีก่อนบอกว่าความรู้ที่ได้รับเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาระบบสาธารณสุขอันดับแรกๆก็คือการเรียนการสอนเนาะการเรียนการสอนตัวนักศึกษาของเราแล้วก็เป็นประโยชน์หลายเพราะว่าทั้งที่ผ่านมาเนาะการเรียนการสอนก็บ่เคยได้ใช้มาก่อนหลังจากที่ว่าไปอบรมมาก็มีจุดดีหลายอย่างก็คือได้มาสอนนักศึกษาอยู่ในห้องหมอเนาะยกตัวอย่างคือการนำเสนอPost Conference เนาะตัวนักศึกษาในแต่ละวันอยู่ในห้องหมอในฐานะตัวแทนฝ่ายไทยคุณสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์อธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศรู้สึกพอใจกับผลที่ออกมาก็มีความพอใจค่ะเพราะว่าเราเนี่ยได้นำเอาอย่างที่ได้กล่าวมาคือแนวทางปฏิบัติที่ดีซึ่งได้รับมาตรฐานนะคะสากลโดยองค์การอนามัยโลก WHO เนี่ยเข้าไปพัฒนาองค์ความรู้นะคะตั้งแต่องค์ความรู้ด้านพื้นฐานนะคะวิธีปฏิบัติแล้วก็มีการพัฒนาหลักสูตรที่เขาจะสามารถไปอบรมต่อนะคะให้กับบุคลากรของเขาเองได้ด้วยในพิธีปิดโครงการที่จัดขึ้นที่ประเทศลาวคุณเฟเดริก้าเมเยอร์ผู้แทน UNFPA ประจำประเทศลาวเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่าการผลักดันให้มีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีทักษะด้านการพดุงครรภ์ถือเป็นเรื่องสำคัญทั้งกับแม่และเด็กที่เกิดใหม่ So there are still babies born without a midwife who is helping them to come to the world. And we think to have a quality midwife that helps a lot of having a healthy baby and a healthy mother. And because a midwife can deal with complications, she knows exactly how to bring a baby to the world, how to work with the mother, how to talk to the mother. และการพัฒนาทักษะให้กับเจ้าหน้าที่พดุงครรภ์ของเรายังเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะแม้ว่าอัตราการเสียชีวิตของมารดาในประเทศลาวจะลดลงจาก357 คนเหลือ206 คนต่อการเกิดมีชีพ 100,000 คนจากการสำรวจในปี 2558 แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในอัตราที่สูงโดยสูงกว่าเป้าหมายที่มีการตั้งเอาไว้ว่าภายในปี 2573 อัตราการเสียชีวิตของมารดา
จะต้องน้อยกว่า 70 คนต่อการเกิดมีชีพ 100,000 คน จอมพล ดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน